ดเลยดีรู้ไหมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะซูเปอร์พาร์คไอคอนสยามไม่เคยมาที่นี่ นี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะ ใช่ ซื้อตั๋วก่อนยืนใครตัวเล็กสุดอยู่ข้างหน้าน้องลูฟแล้วก็ดีดีฉันจะพีเตอร์แพนเตอร์อยากเข้าไปเล่นหรือยัง อย